เฮ้ยพี่เหมือนอูนิญี่ปุ่นพี่ว่าบาปไปนะคะทุกคนเหมือนอูนิญี่ปุ่นเลยจ้ามีความแบบดึงอย่างเงี้ยค่ะดึงอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ600 บาทของง่ายมากถ้าหิวข้าวเดี๋ยวหนูกระโดดจับหอยเม่นตรงนี้ค่ะอูนิโอมากาเสะกันสุดๆเลยค่ะสวัสดีจ้าอันนี้อยู่กับกูขอบคุณค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงเกาะกูดกันแล้วค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะมากันเองก็จะนั่งเรือลำนั้นเลยค่ะเราเนี่ยมาถึงท่าปุ๊บนะคะไม่ต้องมองหารถเลยเพราะว่าจะมีรถ2 แถวนะคะไปส่งเราที่พักฟรีเลยค่ะโอ้โหคือเลิศมากๆใครที่แบบว่ามาเที่ยวตาดไปแต่เกาะช้างนี่แถวร้องไห้แทนเลยนะคะเพราะว่าถ้าอยากโดนวิถีชาวบ้านหรือว่าอะไรที่แบบมันดูแบบเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติแบบประมงจริงๆอะไรเงี้ยต้องที่นี่เลยค่ะเกาะกูดค่ะปูนี้แหละค่ะที่เราจะเอาเขาไปปล่อยนะคะไข่มันพุ่งออกมาข้างนอกแล้วค่ะอุ้ยมันยังดิ้นๆอยู่เลยไปเลยค่ะตรงนี้นะคะก็คือแพปูค่ะคล้ายๆกับเหมือนบ่อน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าใช้เหมือนแหค่ะเป็นตัวตะข่ายเป็นตัวกั้นค่ะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยปล่อยปูตามแม่น้ำอะค่ะอาจจะมีปลาน่ะมากินไข่ปูได้คราวนี้เขาก็เลยให้มาปล่อยตรงนี้นะคะเพื่อที่ว่าพอมันโตมาสักหน่อยอะมันก็จะได้เหมือนกับมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการปล่อยกันเลยดีกว่าค่ะแล้วก็ยืนคนละมุมโอ้ยทำไมผีทีก็เวียนหัวไข่จะมี3สีนะคะสีส้มนะคะสีเทาแล้วก็สีดำนะคะยิ่งสีส้มเนี่ยก็จะยิ่งแบบใช้เวลานานกว่าจะฟักนะคะเทากับดำเนี่ยก็คือจะแบบฟักเร็วนะคะปล่อยเลยละกันนะคะเวลาปล่อยเราก็รัดยางเลยเหรอคะรัดยางไว้ครับถ้าว่าเอายางออกเขาจะกินกันอ๋อวางไว้เบาๆใช่ไหมคะไปกันนะลูกไปตรงนี้ได้เลยนะนี่มันกี่ฟองคะเนี่ยวันนี้เยอะมากครับอ๋อเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆเป็นการท่องเที่ยวเขาเรียกว่าเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติใช่ไหมคะเราทานปูทานอาหารทะเลไปนะคะเราก็อร่อยเราก็หยุดทานไม่ได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในทางคู่ขนานนะคะเราก็แบบมาปล่อยปูให้แบบว่ามันแบบได้แพร่พันธุ์ไปนะคะซึ่งจะบอกว่าที่นี่นะคะคือมีเขาเรียกว่ามีองค์ความรู้ใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยพี่ใหญ่อะยังจะพัฒนาไปได้อีกกว่านี้นะคะที่เล่าให้ฟังครับยังไปเรื่อยๆครับยังไปเรื่อยๆสุดยอดเลยค่ะทุกคนกำลังจะไปดูต้นไม้โอ้ยต้นไม้ยักษ์อยากดูว้าว beautiful นี่คือรากเหรอเฮ้ยโอ้โหนั่งสปีดโบ๊ทมาแค่ครึ่งชั่วโมงจากเกาะกูดนะคะก็มาถึงที่ดำน้ำแล้วค่ะจะบอกว่าทุกคนนะคะที่มาเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากนะคะวันเดย์ทริปในการดำน้ำก็คือที่นี่เลยค่ะเขาเรียกว่าเกาะยักษ์เล็กแล้วก็ยักษ์ใหญ่ค่ะเพื่อนๆเราใส่ตัวนี้สายรัดก็จะอยู่เหนือหูเสมอนะครับด้านหลังอยู่ที่หนกศีรษะเป็นลักษณะนี้นะครับพร้อมนะคะลงเลยเคยได้ยินชื่อเกาะ2พี่น้องนะคะอยากจะบอกว่าเป็นเกาะที่สวยที่สุดนะคะในหมู่เกาะต่างเลยค่ะซึ่งตรงนี้คือเกาะ2พี่น้องใช่ไหมและตรงนั้นนะคะก็คืออ่าวเตยค่ะทุกคนจะบอกว่าอ่าวเตยเนี่ยนะคะคือต้องพายเวทแบบเหมือนประมาณว่ามากันสัก10 คนจ่ายคนละ1,200ได้สปีดโบ๊ทมาลำหนึ่งค่ะมาดำตรงนี้ค่ะตรงนี้เนี่ยน้ำใสเหมือนเมาดีฟมากๆเลยคือจริงๆอะถ้าเกิดว่าแบบนั่งเรือไปแล้วหลับแล้วตื่นขึ้นมานึกว่าถูกลักพาตัวมาเมาดีฟค่ะไทยแลนด์โอเคเรานี่คือแบบว่าซึมซับบรรยากาศอะถ้าหิวข้าวเดี๋ยวหนูกระโดดจับหอยเม่นตรงนี้ค่ะมีเยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะปูนิโอมากาเสะกันสุดๆเลยค่ะ เรานะคะจะไปปลูกปะการังกันค่ะเอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่านะคะว่าต้องทำยังไงบ้างจุนๆขอบคุณค่ะเราเดินดีๆนะคะคุณเล็กลงก่อนเลยค่ะเป็นตัวอย่างค่ะถ้าหากว่าผ้าคือผ้าคนแรกถูกไหมใช่ค่ะใช่ค่ะทุกคนคะนี่คือปะการังแท้ๆเลยใช่ไหมคะคราวนี้วันนี้เราเห็นต้นเล็กแค่นี้นะคะผ่านไป1 ปีใหญ่เท่านั้นเลยดู
ฐานเนี่ยเราจะดูฐานเลยเราจะปลูกเองทั้งหมด โอ้นี่คือ1 ปีใช่ไหมคะ ใช่ครับประมาณปีกว่าๆเนี่ยจะได้ขนาดเนี้ย จากต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะเขาหลุดมาอย่างงี้ก็คือเอามาเผยขยายออกไปได้ขยายได้นะไม่ใช่ว่าหักปุ๊บก็ตายเลยไม่ใช่ค่ะนี่แหละขอบคุณค่ะ คือเลือดมันใช่ไหม โอ้โหทุกคนใหญ่มาก2 ปีแล้วยกไปไว้แล้วตรงเนี้ยค่ะคือมันตายแล้วนะคะ ที่เป็นสีแบบขุ่นๆแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่มาทำกันอย่างเงี้ยมันก็จะตาย มันตายแล้วมันก็เป็นกองเฉยๆแต่เรามาทำเราหมั่นมากันบ่อยๆแล้วก็เราก็มาเด็ดปลูกมันก็สร้างกันไปอีกเพราะพวกเนี้ยมันมีการตายมีการเกิดใหม่ ขอบคุณค่ะ ถือ2 มือเลยครับ อุ้ยหนักมากเลยเราจะเคลื่อนตัวไปยังไงอะคะเห็นกับตาเลยค่ะทุกคน คุณลุงนะคะเอาไปไว้ตรงแอ่งคราวนี้เนี่ยเวลามีคลื่นมาก็พัดไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็พอมันโตใช่ไหมคะ มันก็จะตาย พอมันตายเสร็จอะค่ะ มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ในดินค่ะ จากของปลอมก็จะกลายเป็นของจริงค่ะเลิศมากเลยอะใช้เวลาแค่3-4 ปีเองอะของปลอมก็จะกลายเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมเป็นของเทียมเนาะ จะบอกว่าที่ยกขึ้นมาโชว์นะคะ เล็กมากค่ะ ข้างล่างใหญ่กว่าเยอะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนคะตอนนี้แพลก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ลงไปดูกันที่จะปลูกปะการังนะคะ เราเนี่ยเป็นคนเดียวในเรือเลยค่ะที่ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปถามป้าหนาแล้วก็น้องๆทางนี้แล้วค่ะว่าเพื่อนๆของเรานะคะ ไปกินข้าวกันตรงไหนค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะคือเดินหากันง่ายมากคือสามารถคุยถามได้ทุกคนเลยค่ะป้าคะเพื่อนๆหนูอยู่ตรงไหนคะอ๋อสังเกตนะคะว่ามีฝรั่งด้วยนะจริงๆเนี่ยแถวว่าคนไทยเนี่ยอาจจะรู้มาบ้างนะคะว่ามีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นแบบชัดๆเต็มๆนะคะว่าไปเนี่ยสนุกขนาดไหนแล้วก็กินเนี่ยอร่อยขนาดไหนค่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวอาหารให้ทุกคนดูกันค่ะทำเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นสัตว์ทะเลสดๆเลยค่ะมีทั้งหอยแล้วก็อะไรอีกอ่ะอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะหอยเงาะครับหอยเงาะกินได้ด้วยเหรอคะหนูจับได้ไหมพี่ได้ครับมันไม่กัดนะพี่เนาะค่ะอ๋อมันปิดแล้วครับอ๋อมันปิดแล้วอ๋อจริงๆของมันอยู่นี้นี่เขาจะกินอันนี้กันyou want to eat like a sashimi or like ว้าว it's good อร่อย she said good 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 อร่อยว้าวกินสดๆเลยสดซาซิมิ yes โหทุกคนคะนี่นะคะหุยเพื่อนๆคะของดีอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนไทยที่ดูอยู่ไม่มานะคะ เสียดายร้องไห้แทนเลยค่ะอุ๊ยหอยเม่นเฮ้ยนี่คือหอยเม่นที่เราอยากกินนี่เห็นไหมว่าจริงมันยาวกว่านี้นะเข็มมันยาววันนี้พี่ดิงโดนปักนิดนึงแต่ว่าของพี่ดิงรักษาหายง่ายเฮ้ยมีหอยนี้ด้วยพี่หอยอะไรก็ไม่รู้อะลายเหมือนกับซีบ้าเหมือนม้าลายเลยอะทุกคนอุ๊ยอันนี้คือกินได้ใช่ไหมอันนี้นะคะคือบ่อกั้งแล้วก็บ่อปูค่ะเดี๋ยวขออนุญาตคีบหน่อยนะเนี่ยดูดิหุยสดๆเลยไข่หอยเม่นอันเท่าไหร่คะตัวหนึ่งตัวละ100 บาทไข่หอยเม่นตัวละ100 บาทค่ะเพื่อนๆมันคืออูนิกินกับโชยุและวาซาบิ100 บาทเท่านั้นแพลจะสั่งค่ะเราจะดูกันว่าจะอร่อยไหมค่ะแต่ว่ามันน่าจะอร่อยนะเพราะว่ามันสดๆเลยอะมาร้านอาหารที่เนี่ยเหมือนอารมณ์แพลไปเดินนอยังจินที่เกาหลีอะไรแบบนี้เลยคือแบบมันมีอะไรที่แปลกนะคะแล้วก็แบบว่าสดด้วยค่ะคราวนี้เราก็อยากรู้ว่าแบบแพงไหมใช่ไหมคะเราก็ต้องมาดูราคากันค่ะชนทิชาบอกเบอร์เนาะเผื่ออยากถามว่าเปิดปิดยังไงนะคะ0843484992สรุปราคาเลยละกันค่ะคือราคาเนี่ยนะคะอยู่ที่แบบ100 กว่าบาท200เท่านั้นเองนะคะปลาที่ไปกินแบบโหในห้างแพงๆนะคะ400-500เนี่ยที่นี่350เท่านั้นค่ะเรียกได้ว่าราคาเนี่ยกินได้ไม่ต้องคิดมากค่ะถูกมากๆ180-200ได้ทั้งปลาหมึกได้ทั้งกุ้งนะคะสุดยอดเลยราคาอุนิ100 เดียวตอนนี้คุณป้ากำลังจับหอยเม่นให้เราค่ะทุกคนโอ้โหเราจัดไปค่ะ2 ตัวซาซิมิขอตัวโตๆนะคะอันนี้ให้หนูแกะเองหรือป้าแกะให้คะดูก่อนว้าวอุ้ยให้ป้าทำได้อะอ๋อจะตัดออกก่อนนะฮะมันยุบยับเลยครับเพื่อนจุดสีฟ้านี่คือตามันเหรอครับใช่ค่ะเรียบร้อย
ของง่ายมาก ขอไปกินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูค่ะ เห็นแค่นี้เพื่อนๆก็โคตรว้าวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมาเทียบกับหน้าค่ะ 600 บาท 600 บาทได้จานขนาดนี้ ใช่ กี่ตัวคะเนี่ย1 2 3 4โอ้เกือบ10 ตัว ทุกคนคะใหญ่ไหมไปสุดยอดนี่600จริงเหรอ ใช่ คะ ค่ะ ใช่ค่ะ โลละ600 กินได้หลายคนมากๆเลยค่ะ โอ้ตัวหนึ่งก็ครึ่งจานแล้วค่ะทุกคนทั้งจานนี้600เหรอคะเพื่อนๆ600 บาท ปูม้าที่แบบเป็นๆนะคะ วันนี้นะคะเราได้กินอาหารทะเลนะคะ เราไม่เป็นคอหอยพอกนะ เราไม่เป็นคอหอยพอกแน่นอนค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกั้งกันเลยนะคะ นี่ค่ะอุ๊ยออกง่ายมากคือแบบคือเขาปรุงรสมาค่ะ เข้าไปในเนื้อกั้งเลย มันจะแบบเด้งๆนะคะ แล้วก็แบบมีความแบบเค็มๆกลมกล่อมค่ะ แล้วก็แบบคือแบบมันดืดมากอ่ะ แค่ครึ่งตัวเหมือนกินกุ้งตัวใหญ่ๆเป็น1 ตัวค่ะโหยเพื่อนๆค่ะฟินมากออกมานะคะ เรามากินกั้งไม่กระดานกันบ้างดีกว่าค่ะเพื่อนๆดูดิ2 ตัวคือเต็มจานแล้วอ่ะคือแบบไม่ต้องกินอะไรแล้วกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะนี่นะคะ วิธีการเลาะโอ้โหออกง่ายมากก็คือไอตัวที่เราไปคลีบกันเมื่อกี้แหละค่ะมันมาอยู่ในจานแล้วนะคะ กินแล้วนะคะเพื่อนหวานมากอุ้ยชอบอ่ะคือแพลวคิดว่ากั้งกระดานเนี่ยคือซุปเปอร์แล้วนะเจอกั้งไม่กระดานตัวใหญ่ๆน่ะคือฟินมากคือตัวเนี้ยมันจะหวานแบบหวานเลยอ่ะเขาปรุงมายังไงก็ไม่รู้แต่ว่าแบบรสของความหวานของกั้งอ่ะมันโดดขึ้นมาทุกอย่างเลยอ่ะสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะปูจานละ600คือถูกมากนะคะคืออาหารทะเลทุกอันนะคะการันตีว่าสดแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาลงไปจับเนี่ยค่ะอยู่ตรงเนี้ยค่ะบางทีบางตัวอาจจะแบบอยู่ใต้พื้นเราก็ได้นะคะวิธีการดูนะคะว่าแบบมันจะหวานมันจะสดไม่สดนะคะก็คือมันจะมีรสหวานแล้วก็เด้งๆค่ะเดี๋ยวลองชิมกันนะคะนี่เลยละคำแรกที่ทานเลยนะคะคือเด้งมากเด้งขนาดว่าเราจับมันมาอย่างเงี้ยมีความแบบดึงอย่างเงี้ยค่ะดึงอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคือเด้งมากแล้วก็หวานด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นปูหน้าตาแบบดูนึ่งๆนะคะอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยรสชาติจะแบบไม่มีรสชาติหรือเปล่าแบบเป็นปูนึ่งธรรมดานะคะไม่ใช่นะคะเพื่อนๆถ้ามากินถึงที่ทะเลเนี่ยปูนึ่งเนี่ยมันหวานแล้วมันก็เด้งมากๆมันเป็นอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยควรที่จะได้ลิ้มรสค่ะคือครึ่งตัวของกั้งกระดานนะคะเพื่อนๆน้ำลายไหลเลยอ่ะเห็นอย่างเงี้ยก็จะคิดว่าเฮ้ยจะตักยากหรือเปล่าง่ายๆนะคะนี่หน้าตาเหมือนนะคะ มาดูรสชาติกันดีกว่าค่ะทุกคนพอทานไปนะคะความมันเนี่ยได้อูนิประเทศญี่ปุ่นหน้าตานี่คือคนญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นแน่ๆเลยค่ะแต่พอทานที่รสชาติแล้วนะคะก็มันอาจจะไม่ได้หวานเท่าค่ะมันเท่าแต่ไม่หวานเท่ากินแบบกล้ำแกล้มได้100อะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้แพลก็จะทำให้มันดูเป็นญี่ปุ่นโดยการใส่วาซาบิให้เยอะๆค่ะมันก็จะดูญี่ปุ่นขึ้นมานะคะใช่นะคะเราก็รู้สึกแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุ้นเคยกับมันแล้วเราก็จะปรุงรสในนี้เลยค่ะเหมือนมาสเตอร์เชฟนะคะยินไหมเฮ้ยพี่เหมือนอูนิญี่ปุ่นพี่ว่าบาปไปนะคะทุกคนใส่วาซาบิเข้าไปแบบเยอะกว่าปกตินิดนึงนะคะเหมือนอูนิญี่ปุ่นเลยจ้าพี่ลองเอาจริงหนูจริงใจแล้วเนี่ยพี่หนูไม่เคยแกล้งใครใช่ไหม very good ตอนนี้นะคะขาแข็งไปหมดแล้วค่ะกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะแล้วก็มาเจอนี่พอดีเลยค่ะเป็นไหที่เขางมจากทะเลเป็นไหโบราณนะคะซึ่งวันนี้นะคะทั้งดำน้ำ2 เกาะนะคะลงไปดำดูปะการังนะคะเพื่อนๆแล้วก็มากินอาหารทะเลแบบสุดอร่อยนะคะวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยค่ะการเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยควรค่าแก่การมามากๆเลยค่ะได้เจอคนถิ่นได้ทำกิจกรรมที่แปลกใหม่นะคะแล้วก็ได้กินอาหารที่สดแล้วก็อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะร้านนี้เนี่ยแพลขอยกนิ้วให้2 นิ้วเลยค่ะให้แบบเหรียญทองไปเลยเนาะพี่ติงเนาะอร่อยมากเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วนี่คือนึกถึงแบกิวเลย
ถึงแล้วค่ะลานตะบูนโหมีชิงช้าให้เล่นด้วยนะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะตรงนั้นค่ะมีโบว์ลิ่งด้วย ได้ตลอดชีวิตเหมือนปั่นจักรยาน อันนี้ผิดค่ะ อ๋อผิดข้างใช่ไหมคะว้าย อันนี้เป็นชิ้น อ๋อเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ ใช่ค่ะ นี่แสดงว่าลองดูถนั อุ๊ ด ย ซ้ายมัน อุ๊ ก็ ย เดียวซ้ายให้ อุ้ยให้ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะ อุ้ยสุดยอด สามารถเอามาผสมกับดอกตัวเมียได้ถูกอย่างนี้นะคะ อ๋อ ให้มันรอบๆเราต้องใส่ใจทำ อืม ทำช่วยๆผสมไม่ดีมันก็ติดแค่บางส่วน อ๋อ เนี่ยหมดไปละนี่ที่นี่ก็จะมีริบบิ้นติดบอกวันเดือนปีเกิดทุกช่อเรานับอายุไปทั้งหมด 8 เดือนเก็บเนี่ยสมมติว่าเราจะต้องเก็บวันที่ 16 เดือน 2 เราก็จะหาสีฟ้า อ๋อว้าว จะเห็นว่ามีทั้งริบบิ้นสีเหลืองสีฟ้าแม้กระทั่งสีชมพูนะคะ คือริบบิ้น1สีเนี่ยก็คือเท่ากับ1เดือนค่ะโหเพื่อนๆคะคือเข้าใจแล้วอะว่าควบคุมคุณภาพให้หวานทุกลูกเนี่ยให้สวยทุกพวงเนี่ยมันเป็นยังไงเขย่าร่อนๆบดโยโย่เฮ้ยสละเม็ดใหญ่มากเพื่อน อันนี้ แล้ว นะ สะ คะ อาดมากเลยนะ ๆสะอาดมาก นิดนึง